ทำอะไรคะ สุกี้ ซุกี้ใส่น้ำซุปตั้งไฟใส่น้ำซุปตั้งไฟใส่รสดีน้ำมันหอยน้ำตาลกระเทียมลงไปในหม้อแล้วใส่ซอสปรุงรสอีกทางนี้ไปหั่นผักแครอทผักกาดขาวใช่ไหมคะอันนี้ กากขาว ใส่ลงไปในหม้อ ยิงแล้วฝั่งโน้น นี่ใส่ผักอะไรเนี่ยผักขึ้นช่ายเหรอ ไม่ใช่ ขึ้นช่ายค่ะลงไปแล้วก็เดี๋ยวใส่เนื้อทานตะวันด้วย ใส่ผักทานตะวัน ใช่แล้วนี่ใส่ทานตะวัน นี่ทานตะวันนี่สดๆเลยน่ากินมากซุกี้อะไรคะซุกี้ทะเลเหรอคะ ที่ทะเลค่ะ ซุกี้ทะเลใส่ปลาหมึกใส่กุ้งใส่ไข่ด้วย ใส่วุ้นเส้นนี่แล้วก็ใส่ ทานตะวัน โอ้ยใส่หมดถุงเลยเหรอคะ ใช่ค่ะ ใส่หมดถุงเลยค่ะ แล้วมันจะเป๊ะค่ะ โอ้ แล้วปิดฝาไว้ก่อน หลายแล้วก่อนไปเอาสูตรนี้มาจากไหนคะ เอง พี่เป้ เองค่ะ สูตรนี้ได้แต่ไหนมา ทางนี้ก็ทำการปรุงรอซอสใส่ซอสรอไว้เลยซอสซุกี้ก็ทั่วๆไป แล้ว รอประมาณกี่นาทีคะถึงจะกินได้ มันสุกมันเดือดได้ค่ะ พอมันเริ่มเดือดก็กินได้เลย แล้ว ใส่ อาจารย์บอกขาดตอน ได้ไงเนี่ย เอา มา ได้ถ้าอาจารย์จะเอาก็แวะมา เอาค่ะเอา เพราะว่ามันสุกมันจะตัดอีกรอบ 9นะ จ้ะ นี่ก็พอมันเริ่มสุกมันก็เริ่ม มันจะยุบ ยุบแล้วนี่เต็มหม้อเลยนะเนี่ย เวลาถ่ายน่ากิน น่ากินนะ ก็เลย แหม ได้พอแล้ว พอแล้วเหรออืมอืมอืมเนี่ยโชว์กุ้งโชว์กุ้ง อืมเรียบร้อย เรียบร้อยค่ะ อื เอาไปทานได้ค่ะ มน่ากินมาก กินเนี่ยอาจารย์หายหิวยังเนี่ย